ดีครับกระลา Society นะครับสำหรับใน EP นี้จะมาเล่าอาการที่เพิ่งแก้ไขจบไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับจะมาแชร์สิ่งที่ได้แก้ไขไปเป็นอาการรถยนต์เร่งไม่ขึ้นของรถตู้ Hyundai H1 เครื่องยนต์ A1 นะครับอาการที่ลูกค้าเจอก็คือเมื่อวิ่งความเร็ว90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นรถจะมีการเร่งไม่ขึ้นลูกค้าจะใช้วิธีการแก้ไขโดยการดับเครื่องยนต์สักพักแล้วก็ทำการสตาร์ทใหม่นะครับหลังจากนั้นก็ใช้งานได้ปกติพอลูกค้าขับไปที่ความเร็ว90ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นอาการเร่งไม่ขึ้นก็กลับมาอีกครั้งนะครับแล้วรถก็ไม่สามารถวิ่งได้เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งผมก็สันนิษฐานว่ากล่องควบคุมเครื่องยนต์น่าจะตัดเข้าสู่ระบบเซฟโหมดนะครับเพื่อป้องกันเครื่องยนต์และเกียร์เสียหายนะครับในจุดนี้อาการนี้ระหว่างที่ลูกค้าพบปัญหาที่หน้าปัดจะไม่โชว์ไฟเตือนผิดปกติแต่อย่างใดนะครับแต่เมื่อเอาเครื่องมือวิเคราะห์เข้าไปจับกล่องควบคุมเครื่องยนต์จะพบว่าพบโค้ดรหัสปัญหา P1186 Fuel Rail P1186 Fuel Pressure Monitoring to Low นะครับก็คือแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำแต่ในขณะที่ทำการทดสอบเวลาที่เกิดอาการค่าของ Fuel Rail Pressure จะตกลงเป็นศูนย์นะครับซึ่งเป็นอาการที่ผิดปกติโดยปกติแล้วรถที่มีอาการลักษณะนี้ที่พบมาก็ยังไม่เคยที่จะลงถึงศูนย์นะครับค่า Rail Pressure ตัวนี้แต่คันนี้ของลูกค้าเมื่อเกิดอาการเร่งไม่ขึ้นค่า Rail Pressure จะตกลงที่ศูนย์ทันทีนะครับทีนี้เดี๋ยวใน EP นี้ผมก็คาดว่าโค้ด P1186 ตัวนี้ในเครื่องยนต์ดีเซลน่าจะเป็นรหัสที่ทำให้หลายๆผู้ใช้รถหรือแม้แต่ผู้ปฏิบัติงานเองน่าจะหลงทางกับการแก้ไขปัญหานี้พอสมควรนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่ได้แก้ไขไปใน EP นี้นะครับถ้าเราไล่ตามวงจรหรือคู่มืองานซ่อมช็อปแมนนวลนะครับในช็อปแมนนวลจะชี้ตัวปัญหาของอาการนี้ก็คือ SCV valve ที่ปั๊มคอมเบอร์เร็วนะครับแต่จริงๆจุดนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่า P1186 แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำโอกาสเป็นไปได้หลายอย่างนะครับเป็นไปได้ทั้งฟีดปั๊มหรือที่เพื่อนๆสมาชิกรู้จักกันในชื่อหัวแยกกล่องโซล่าฟีดปั๊มก็เป็นไปได้ SCV valve ปั๊มคอมเบอร์เร็วก็เป็นไปได้ท่อทางเดินน้ำมันเชื้อเพลิงตันก็เป็นไปได้น้ำมันในถังสกปรกทำให้กองหยาบในถังตันท่อทางน้ำมันเชื้อเพลิงเดินไม่สะดวกก็เป็นไปได้เซ็นเซอร์ท้ายรางก็เป็นไปได้ชุดสายไฟก็เป็นไปได้มีหลายอย่างที่เป็นไปได้หมดครับสำหรับอาการ P1186 เร่งไม่ขึ้นสำหรับโค้ดนี้ซึ่งจริงๆวิธีการแนะนำของผมก็จะให้ไล่ปัญหาที่ต้นทางถึงแม้ว่าคู่มืองานซ่อมจะชี้สาเหตุเป็นที่ SCV valve ก็จริงแต่จะแนะนำให้ไล่ที่ต้นทางปัญหาคือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับในถังน้ำมันตรวจสอบน้ำมันในถังน้ำมันเชื้อเพลิงว่ามีเศษดินเศษตะกอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะทำให้กองหยาบในถังน้ำมันเชื้อเพลิงตันหรืออะไรก็แล้วแต่ดูว่าตรงนี้มีความผิดปกติหรือไม่นะครับถ้ามีก็ขอให้แก้ไขในจุดนี้ก่อนทีนี้ถ้าจุดนี้ปกติก็ให้ไปไล่ที่กองโซล่าแล้วก็ตัวฟีดปั๊มหรือหัวแยกน้ำมันนะครับสำหรับคันนี้สิ่งที่ผมพบเจอเมื่อตรวจสอบน้ำมันในถังระบบท่อทางเดินต่างๆแล้วปกติผมทำการติดเครื่องยนต์รอบเดินเบาแล้วลองกดที่หัวแยกน้ำมันหรือฟีดปั๊มนะครับปกติเมื่อเราติดเครื่องยนต์รอบเดินเบาหัวแยกกองโซล่าเวลาเราเอาฝ่ามือกดจะมีแรงต้านตึงๆนะครับจะไม่นิ่มหรือแข็งจนกดไม่ได้สำหรับคันนี้เมื่อติดเครื่องยนต์รอบเดินเบาเวลาที่ผมเอาฝ่ามือกดเข้าไปที่หัวแยกกองโซล่าจะไม่สามารถกดลงได้นะครับซึ่งผมสันนิษฐานเป็นภาษาของผมเองก็คือฟีดค้างหรือฟีดตายนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองไปดูหน้าตาของฟีดปั๊มของ A1 กันว่าที่มีความผิดปกติหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันครับตรงนี้จะเป็นฟีดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ A1
สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเร่งไม่ขึ้นนะครับ เพื่อนๆสมาชิกจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวฟีดจะมีทั้งฝุ่นทั้งดินทั้งทรายติดตามกล่องโซล่านะครับซึ่งผมสันนิษฐานว่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนกล่องโซล่าตามระยะที่กำหนดเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ตรวจเช็คในถังน้ำมันระบบน้ำมันต่างๆแล้วปกตินะครับสำหรับคันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนฟีดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกลองดูฟีดปั๊มตัวใหม่กันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรตรงนี้จะเป็นฟีดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ A1 ตัวใหม่นะครับที่กองโซล่าของเครื่องยนต์ A1 เพื่อนๆจะสังเกตว่าที่ตูดกองโซล่าของเครื่องยนต์ A1 จะไม่มีสปริงแต่ถ้าในกองโซล่าของเครื่องยนต์ A2 จะมีสปริงอยู่ที่ตูดกองโซล่านะครับจุดนี้เพราะว่าแรงดันในระบบของเครื่องยนต์ A1 กับเครื่องยนต์ A2 ไม่เท่ากันนะครับตรงนี้ฝากไว้นะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวจะต่อกันอีกนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนฟีดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ทำการลบโค้ดรหัสปัญหาทำการเซตกล่องซับลอมใหม่แล้วก็เซตค่าต่างๆใหม่ทั้งหมดนะครับจุดนี้มีความสำคัญถ้าในการแก้ไขเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ที่มีอาการผิดปกติหลังจากการแก้ไขปัญหาต่างๆเสร็จจะต้องทำการเซตค่าต่างๆใหม่ทั้งหมดนะครับตรงนี้มีความสำคัญมากทีนี้ในขั้นตอนการทดสอบเพื่อสรุปปัญหาอาการนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนฟีดปั๊มแล้วก็ลบรหัสปัญหาเซตกล่องต่างๆเสร็จซับลอมทุกอย่างเรียบร้อยในขั้นตอนทดสอบจะต้องดูค่าของ Mad Airflow VGT Turbo EGR นะครับแล้วก็ Fuel Air Pressure นะครับทุกอย่างระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างจะมีความสัมพันธ์ถ้าเราวิ่งทดสอบแล้วปุ๊บค่าทุกอย่าง Airflow EGR Fuel Air Pressure ทุกอย่างปกติแปลว่าระบบทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับหลังจากที่วิ่งมาก็ไม่พบอาการแล้วก็ส่งมอบรถให้กับลูกค้าใช้งานวิ่งระยะทางไปก็ค่อนข้างไกลเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับตัวนี้ปัญหาก็ได้เคลียร์เรียบร้อยจบสำหรับในการแก้ปัญหากรณีรถเร่งไม่ขึ้นสำหรับรถยนต์รถตู้ Hyundai H1 เครื่องยนต์ A1 นะครับโชว์รหัส P1186 Fuel Pressure Monitoring Too Low นะครับต้องเป็น Too Low นะครับแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำก็จะมีสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนิดนึงนะครับตรงนี้หลายคนอาจจะทราบแล้วแต่ว่าผมจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับในกรณีที่รถเราเกิดปัญหามีอาการไฟโชว์หรือมีอาการต่างๆเร่งไม่ขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเมื่อมีไฟโชว์ในระบบของเครื่องมือวิเคราะห์แนะนำให้ทำการแก้ไขนะครับก่อนทำการลบข้อมูลเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราใช้เครื่องมือวิเคราะห์ในการตรวจจับแล้วเจอว่าโชว์รหัสปัญหาความผิดปกติในระบบแล้วถ้าเราทำการลบข้อมูลโดยไม่ได้ทำการแก้ไขหรือหาสาเหตุของปัญหาก่อนถ้ามันไม่ได้ผิดปกติจนถึงขั้นว่าอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆเสียสามารถลบได้แต่ว่าใช้งานไปก็จะมีโอกาสที่จะโชว์ขึ้นมาในระบบหรือหน้าปัดเป็นไม้ได้อีกนะครับจุดนี้จะแนะนำว่าถ้าเจอโค้ดรหัสปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีความผิดปกติอย่าเพิ่งทำการลบครับให้ทำการหาสาเหตุและแก้ไขก่อนหลังจากแก้ไขเสร็จค่อยทำการลบรหัสปัญหานั้นๆนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องยนต์และเกียร์และทุกๆอย่างเกี่ยวกับไฟฟ้ารถยนต์นะครับก็สำหรับ EP นี้น่าจะครบถ้วนนะครับแต่ว่าถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ